นิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสถานีดาวะห์นะฮะเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับเวลา 8:30 น.โดยประมาณนะครับพบกับผมฮัมซานกะรีมีครับแล้วก็อาจารย์นอีม วงศ์เสงี่ยมพูดคุยรายการเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแผ่ชวนผู้คนสู่ความเข้าใจศาสนาอิสลามนะครับโดยวิธีการจากท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บรรดาชาวสลัฟรวมถึงการวิเคราะห์ของนักวิชาการรุ่นใหม่ร่วมสมัยนะฮะที่จะทำให้การเผยแผ่ดาวะห์ได้ตรงประเด็นแล้วก็ถูกหลักการศาสนามากที่สุดนะครับโดยอาจารย์นอีมได้พูดคุยในหลายๆหัวข้อในหลายสัปดาห์ผ่านมาแล้วนะฮะส่วนในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของการขัดเกลาตัวเองนะครับในหัวข้อเรื่องของการพูดจริงแล้วก็ทำจริงนะฮะทำอย่างไรมีวิธีการอย่างไรนะครับมาต่อเนื่องกับอาจารย์นอีมไปพบกับอาจารย์ครับครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีมอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลเลาะห์จงมีแด่ทุกท่านครับครับอาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์ก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะเสร็จงานสลามชาวไทยไปนะครับก็ทำดีแล้วมีพี่น้องมาร่วมงานเยอะมากอุ่นหนาฝาข้างมากนะฮะโดยเฉพาะเมื่อวานวันเสาร์ด้วยวันเสาร์จะรู้สึกว่าเยอะเป็นพิเศษวันศุกร์นี่ว่าเยอะแล้วนะฮะช่วงที่พระพยอมกัลยาโนมาเนี่ยคนมาชมกันมากแล้วก็ท่านได้แสดงวิสัยทัศน์หรือว่าความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการอิสลามเนี่ยคือพูดประเด็นหนึ่งจริงๆต้องควรจะแวะหน่อยเพราะรายการสถานีดาวะห์นะฮะท่านพูดถึงหลักการอิสลาม5ประการรุกลอิสลาม5ประการซึ่งบอกว่ามุสลิมเนี่ยโชคดีหนึ่งก็คือมีชะฮาดะห์เขาเรียกเป็นการล็อกไว้เลยไม่ให้มุสลิมเนี่ยไปทางไหนเขวไปทางไหนมีอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าองค์เดียวสองคือมี5ประการ5เวลาละหมาดนี่ก็ล็อกมุสลิมอีกทีนึงด้านการปฏิบัติวันใช่ฮะแต่ละวันนี้ต้องเข้าหาพระเจ้าอย่างอื่นไม่ได้ถูกชัยฏอนล่อลวงมารร้ายนะฮะก็ต้องกลับสู่พระเจ้าในแต่ละเวลาแล้วก็มีถือศีลอดนี่แสดงความรู้สึกร่วมกับคนยากจนนี่ท่านบอกเองนะฮะมีซะกาตเป็นการแบ่งปันโดยมีเขาเรียกอะไรนะฮะ 2.5% คือไม่มากจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปถ้าไม่มีเลยเนี่ยคนก็ตระหนี่ถ้ามากเกินไปคนรวยก็ไม่ออกอีกนะฮะแล้วก็ประการสุดท้ายคือฮัจญ์เป็นการอบรมขัดเกลาในที่ดีเยี่ยมมากแล้วก็ท่านก็พูดถึงเรื่องของมุสลิมเนี่ยมุสลิมมีการตายเสียชีวิตนะฮะเขาเรียกว่าตายประหยัดคนยังไงตายประหยัดก็คือตายไม่ต้องอะไรอาวรมากนี่ท่านบอกท่านเป็นพระนะฮะแล้วก็ตายประหยัดนี่คือ24 ชั่วโมงคือโปรแต่อาจจะไม่ได้มีหลักการโดยตรงแต่ว่าธรรมเนียมที่เราปฏิบัติเนี่ยไม่เกิน24 ชั่วโมงเพราะไม่24 ชั่วโมงนี่ความรู้สึกมันไม่ได้อะไรอาวรมากคนก็ไม่ต้องเป็นภาระมากไม่มีสัญลักษณ์ในการดึงดูดความโศกเศร้าเยอะเกินไปนั่นนะฮะนั้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียมากเช่นกันซึ่งก็เป็นเนื้อหาที่ผมมองว่ามุสลิมเองบางทีเราไม่ได้เข้าใจในเชิงความเหตุผลหรือวิทยาปัญญานี้ในแบบที่ท่านได้พูดถึงนะฮะก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานทางนำแก่พวกเราทุกคนสู่หนทางที่เที่ยงตรงนะครับอาจารย์ครับเมื่อวานนี้ถ้าจะแวะนี่มันก็คงหลายมิตินะฮะในงานสลามชาวไทยและจัดในสถานที่ใหม่ที่เป็นใจกลางของคนทุกกลุ่มเลยถึงแม้ว่าจะเป็นห้างที่มีมุสลิมเยอะอยู่ก็จริงแต่ก็ต่างศาสนิกก็เยอะเหมือนกันและรวมถึงต่างศาสนิกที่เข้ามาร่วมงานด้วยโอ้โหตรงนี้นี่คือผมก็เห็นหลายท่านนะฮะมาฟังในแต่ละช่วงการบรรยายการเสวนานะมีท่านหนึ่งกำลังซื้อของอยู่แล้วก็มาทักก็เห็นเราอยู่ในรายการใช่ไหมฮะพี่น้องเขาบอกว่าเนี่ยไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ดูแล้วก็รู้สึกชอบเขาบอกว่าหนังสือผมบางเล่มเนี่ยเขาก็ได้อ่านเหมือนกันคณาจารย์แต่ละคนเนี่ยรู้จักหมดเลยตอนนั้นผมอยู่กับอาจารย์ดุลวาฮิด วงศ์ประโยชน์แล้วก็บอกว่าคือเขาบอกว่าชอบในมุมของการสอนของอิสลามเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเขาก็เลยพอศึกษาแล้วรู้สึกชอบยังไม่ได้เป็นมุสลิมนะฮะแล้วก็มาร่วมงานรู้สึกว่าคือเขาบอกว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากถ้าศึกษาแบบปราศจากอคตินะฮะเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอาจารย์เชื่อไหมว่ามีมุสลิมมาเยอะนะส่วนหนึ่งมีไม่ใช่มุสลิมในลักษณะที่มาแบบไม่ใช่มุสลิมเลยครับและมีที่ไม่ใช่มุสลิมแต่แต่งกายถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลามมาด้วยเป็นสุภาพสตรีคือท่านนิดโทรศัพท์มาเพื่อที่จะได้ขอดูมันจะมีโควต้าของภาพยนตร์อามีนนะฮะสำหรับคนต่างศาสนิกท่านพวกนี้เป็นคนลงทะเบียนแล้วปรากฏว่าไม่ใช่มุสลิมแต่คลุมฮิญาบมาเรียบร้อยเลยฮะแล้วก็กำลังจะศึกษาเรื่องราวศาสนาอิสลามนะครับอาจจะเป็นขั้นบันไดหลายขั้นสำหรับคนที่มีหัวใจที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์แล้วก็เป็นกลาง
ไม่อคติไม่อะไรก็จะได้รับข้อมูลที่น่าสนใจ ครับแล้วก็เป็นมิติของการทำงานเชิงดาวะในลักษณะของอีเวนต์ด้วยอาจารย์ครับคนที่ไม่ใช่มุสลิมถึงแม้ว่าจะเป็นพนักงานในห้างก็มาร่วมด้วยนะมาร่วมเยอะเหมือนกันนะมาร่วมเยอะเหมือนกันคนที่มาออกบูธบางคนก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวมานะฮะปรากฏว่ามันก็ได้ประโยชน์กับกันเขาบอกว่าทุกคนนะเขาบอกว่าน่าจะจัดอีกเพื่อที่จะให้การเข้าใจอิสลามให้สนิทสนมกับคนต่างศาสนิกกับมุสลิมมากขึ้นไม่ต้องมีกำแพงอย่าตกใจเราถ้าเห็นเราคุมฮิญาบอันนี้ร้านกลางพูดนะฮะแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอาหารเรื่องของการแบ่งปันเรื่องของมารยาทต่างๆครับผมก็คือหลากหลายมุมหลากหลายรูปแบบมากนะฮะ พระนอกจากพระพยอมแล้วนะฮะมีพระชัยนี่เป็นก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกับพวกเรานะอาจารย์อยู่ใช่ครับพูดคุยด้วยแล้วก็ถามพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอิสลามเนี่ยเยอะมากนะฮะแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีพระเจ้าอาวาสอีกท่านหนึ่งของวัดศรีบุญเรือนใกล้ๆนี้พี่น้องนั่งเรือคอนสันแสบสุดสายอะฮะเลยบางกะปิไปสถานีนึงคือเทอร์มินอลสเตชันนะสุดสายครับนั่นแหละฮะเจ้าวาดเลยครับเจ้าวาดมานะฮะแล้วก็อาจารย์นัสอมาตยกูลนะฮะก็มาและอาจารย์ลีเสือสมิงอีกวันหนึ่งนะฮะก็เนื้อหาเรียกได้ว่ามันครบถ้วนกระบวนความในเรื่องของบันเทิงก็มีบยนุนมีละครใช่ไหมครับแล้วก็มีเนื้อหาวิชาการมีบูธต่างๆเนี่ยเรือนจำเองอาจารย์ไฟซ้อนก็บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะน้องก็ให้ความสนใจเกือบจะ100 ใบนะฮะทำดุลิลละก็ถือว่าผมถือว่าในภาพรวมแล้วก็ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะฮะและระวังนะฮะน่าจะมีในครั้งต่อๆไปที่จะได้มีโอกาสแนะนำสร้างความเข้าใจระหว่างสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะมีบูธของกลุ่มมุสลิมนะที่เขาทั้งมุสลิมและมุสลิมทั้งเยาวชนทั้งคู่นะครับก็พยายามนำเสนอความน่ารักของอิสลามนะครับบางคนที่ไม่เคยคุมฮิญาบเนี่ยเขาก็ให้ลองคุมฮิญาบกันนะส่วนใครที่ไม่เคยเขียนข้อความดีๆหรือเข้าใจเกี่ยวกับหลักการศาสนาอิสลามฟิดุลฮักเนี่ยเขาก็เป็นคนคอยทำความเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์อาจารย์เรื่องของรายการสถานีดะวะห์วันนี้นะครับแล้วก็แวะไปในช่วงต้นของรายการเนี่ยว่าบริบทของการดะวะห์ในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มีบริบทที่น่าสนใจยังไงนะครับอาจารย์วันนี้เรื่องของการพูดจริงทำจริงก็เอามาจากส่วนหนึ่งของงานเมื่อวันซืนนะฮะที่อาจารย์ซิดดิกมุฮัมมัดซะอีดเนี่ยแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เรากำลังพูดคุยอยู่ด้วยอาจารย์ซิดดิกได้สรุปในขณะที่พูดคุยเสวนา รอบกลางคืนของวันศุกร์นะฮะว่าสิ่งที่เราควรที่จะทำเนี่ยวาญิบจำเป็นต้องทำเนี่ยท่านสรุปไว้3อย่างผมเห็นว่าเป็นเนื้อหาการสรุปที่ดีมากนะครับ1ก็คือท่านบอกว่าเราต้องจำเป็นต้องทำจริงๆก็คือนอกจากเรามีเนื้อหาที่ดีแล้วเราต้องทำจริงๆ2ก็คือทำแบบครบถ้วนสมบูรณ์ทำร่วมมือกันทำโทษทีนะฮะทำแบบร่วมมือกันทำเป็นญะมาอะห์และ3คือต้องทำตลอดไปก็คือทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะฮะดังนั้นการพูดกับการปฏิบัติเนี่ยเราก็อยากที่จะให้มันมีความสอดคล้องกันมากที่สุดนะฮะโดยเฉพาะหลักการอิสลามที่เรานำเสนอเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์รอซิกีนิซานะครับที่ได้มาให้มุมมองต่างๆเกี่ยวกับการอบรมเยาวชนซึ่งท่านได้มีโรงเรียนดูแลอยู่แล้วก็เป็นเยาวชนในลักษณะที่ไม่ใช่โรงเรียนสามัญโดยทั่วไปก็โรงเรียนศาสนาซึ่งพี่น้องที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยก็จะรับทราบอยู่ว่ามันจะมีทั้งเด็กที่เขาตั้งใจเรียนศาสนาจริงๆกับเด็กที่เขาอาจจะไม่ได้อยากเรียนอย่างอื่นแล้วไม่ได้มีตัวเลือกแล้วเขาก็มาเรียนศาสนากับโรงเรียนนี้ก็มีบริบทแตกต่างกันซึ่งพี่น้องให้ความสนใจครับแล้วโทรศัพท์มากันเยอะเลยอาจารย์ฮะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์รอซิกินบางคนนะฮะก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มฟิดุลฮักด้วยเมื่อวานก็เห็นน้องๆเนี่ยมาหลายคนนะฮะก็ทำดุลิลละห์ในส่วนของการคำพูดและการกระทำที่เราบอกว่าพูดจริงแล้วเนี่ยก็ต้องทำจริงอันนี้เป็นหลักศรัทธาหรือว่าเป็นแนวของอิสลามที่นำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับว่าอีมานเนี่ยหลักศรัทธาเนี่ยมีทั้งอิอ์ติกอดการยึดมั่นคำพูดแล้วก็การกระทำเนี่ยสอดคล้องกันโดยที่อัลกุรอานนำเสนอไปแล้วนะฮะหะดีษนำเสนอไปแล้วที่ท่านนบีบอกว่าอีมานเนี่ยมีทั้งหมด70หรือ60กว่าแขนงประเสริฐที่สุดก็คือคำกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นะฮะแล้วก็สุดท้ายที่สุดเนี่ยต่ำที่สุดก็คือการขจัดอันตรายออกจากหนทางขยะต่างๆเนี่ยถ้าขจัดแล้วเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอีมานแล้วก็ความละอายเช่นกันเป็นส่วนหนึ่งของอีมานแสดงว่าอีมานเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะเรื่องของหลักความเชื่อเท่านั้นอีมานมีความครอบคลุมหลักยึดมั่นคำพูดแล้วก็การปฏิบัติ
นะครับประการถัดมาที่2ที่จะพูดคุยวันนี้ก็คือสาเหตุของการล่าช้าในการประทานอายะห์ต่างๆเกี่ยวกับอะห์กามหรือบทบัญญัติให้ปฏิบัติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ประทานที่มักกะห์เนื่องจากสมัยที่อยู่มักกะห์เนี่ยไม่สามารถจะปฏิบัติบัญญัติศาสนาในภาพรวมได้หมายถึงบัญญัติที่เป็นภาคปฏิบัติโดยตรงอย่างเช่นญิฮาดอย่างเช่นการคุมฮิญาบอย่างเช่นการห้ามดื่มสุราการห้ามกินดอกเบี้ยนะฮะไม่ได้ถูกประทานที่มักกะห์ถ้าเราอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมอัลลอฮ์ไม่ประทานมาให้เราได้ศึกษาก่อนไปเรื่อยๆก็ได้เปล่าฮะเพราะเนื่องจากอัลกุรอานเนี่ยที่ถูกประทานลงมาเพื่อนำสู่การปฏิบัติมิใช่เพื่อศึกษาเท่านั้นดังนั้นเนี่ยพอเวลาประทานลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนมากนะครับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็จะไปข้อถัดมาว่าซอฮาบะห์เวลาเขาเรียกว่าได้รับการตัรบียะห์จากท่านนบีแล้วเนี่ยจะนำสู่ลิตตัมฟีซก็คือนำสู่การปฏิบัติโดยตรงเลยอย่างเช่นฮิญาบที่เราพูดถึงนะครับฮิญาบเนี่ยซอฮาบะห์หรือว่าชาวอันซอรพอเวลาอายะห์เกี่ยวกับฮิญาบลงมาแล้วให้แก่พวกเขานะครับปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยรีบรุดสู่การปฏิบัติกันโดยรวดเร็วเหมือนกับว่าคือเอาผ้าที่บ้านเนี่ยที่มีอยู่นะฮะเอามาคุมส่วนใหญ่จะเป็นสีดำใช่ไหมฮะมาคุมเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเหมือนกับบนศีรษะของพวกเธอเนี่ยมีอีกาอยู่คือดำเป็นกลุ่มที่จำนวนเยอะมากนะฮะนั่นแสดงว่าการรีบรุดสู่การปฏิบัติของซอฮาบะห์อันนี้คือในหมู่ผู้หญิงนะฮะอายะห์ลงมาเนี่ยรีบปฏิบัติในหมู่ผู้ชายเนี่ยเช่นกันอายะห์เกี่ยวกับสุราใช่ไหมฮะคืออายะห์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีเฉพาะกลุ่มหรืออาจจะเป็นโดยรวมด้วยนะฮะผู้หญิงเนี่ยแต่งกายไม่เรียบร้อยปัญหาของผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยมีติดเหล้าเท่าไหร่อาจจะมีบ้างแต่การแต่งกายไม่เรียบร้อยการยั่วยวนต่างๆเนี่ยอันนี้ศาสนาพอลงมาแล้วเนี่ยผู้หญิงก็ปฏิบัติทันทีเลยเรื่องสุราแม้ว่าจะมีขั้นตอนในการที่จะห้ามดื่มสุราแต่เมื่อขั้นตอนของการห้ามสุดท้ายเนี่ยลงมาสู่บรรดาผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยอินนามายูรีดุชัยฏอนุอัยยุกิอะบัยนะกุมุลอาดาวะตะวัลบักฎอฟิลคัมริวัลไมซิรวะยะซุดดะกุมอันซิกริลลาฮิวะอานิสศอลาฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูนอัลลอฮ์ได้บอกว่าแท้จริงชัยฏอนที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้ดื่มสุราเนี่ยเพราะอะไรชัยฏอนต้องการที่จะให้เกิดความบาดหมางเกิดความโกรธเคืองระหว่างพวกท่านในสุราและการพนันและขัดขวางพวกท่านเนี่ยอันซิกริลลาห์ไม่ให้รำลึกถึงอัลลอฮ์และไม่ให้ละหมาดฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูนพวกท่านจะหยุดได้หรือยังจะเลิกสุราได้หรือยังจะเลิกการพนันได้หรือยังอายะนี้ลงมานะฮะซอฮาบะห์ฟังเสร็จปุ๊บนบีนำเสนอต่อให้แก่บรรดาซอฮาบะห์นะคือตอบรับคำเชิญชวนขอร้องอย่างทันทีทันใดด้วยการปฏิบัติและคำพูดด้วยคือเชื่อเสร็จแล้วก็บอกกับอายะนี้เนี่ยฟาฮัลอันตุมมุนตะฮูนจะจบกันได้หรือยังจะเลิกกันได้หรือยังอินตะไฮนาตอบกลับด้วยคำพูดขอเลิกแล้วแล้วก็ที่มีรายงานใช่ไหมฮะจากอายะนี้เนี่ยซอฮาบะห์ก็ทำลายกลับไปบ้านครับเหล้าทั้งหมดก็เททิ้งจนกระทั่งมะดีนะห์เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นลำธารหรือเป็นแม่น้ำที่มีเต็มไปด้วยเหล้าทั้งสิ้นนะฮะนี่คือความรีบรุดของบรรดาซอฮาบะห์ที่รีบปฏิบัติแสดงว่าอายะกุรอานเนี่ยลงมาเพื่อการตัตบีกการปฏิบัติตามอย่างเช่นนั้นอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุช่วงที่มีเหตุการณ์การกล่าวหาลูกสาวของท่านหญิงไอชะห์เสร็จแล้วเนี่ยท่านอบูบักรก็รู้สึกพอทราบแล้วว่าข้อเท็จจริงคือท่านหญิงไอชะห์มีความบริสุทธิ์มิสตอที่เคยเลี้ยงดูเนี่ยท่านอบูบักรก็เลยสาบานจะไม่ให้การเลี้ยงดูกับเขาอีกต่อไปเป็นญาติด้วยเป็นคนใกล้ชิดด้วยเป็นคนยากจนด้วยหลายอย่างนะครับปรากฏว่าอัลลอฮ์ก็ลงมาวัลยาฟูวัลยัสฟะฮูจงอภัยเถอะคนดีๆอย่างท่านอบูบักรเนี่ยคนกว้างขวางไม่ควรที่จะไปอะไรนะฮะไม่อภัยแก่คนนี้มิสตอนี้อะลาตุฮิบบูนะอัยยัฆฟิรุลลอฮุละกุมไม่ชอบหรือที่จะให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้ในสุเราะห์อันนูรนะปรากฏว่าท่านอบูบักรพอฟังอายะนี้แล้วเนี่ยก็รีบบอกเหมือนกันเหมือนกับที่ซอฮาบะห์ทั้งหลายเนี่ยบอกว่าฉันชอบอัลลอฮ์ถามว่าไม่ชอบหรือที่จะให้อัลลอฮ์อภัยให้แก่พวกท่านก็ตอบว่าอัลลอฮ์ฉันชอบที่จะให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่ฉันอาจารย์ครับสังเกตนิดนึงว่ามันเป็นบริบทของการเขาเรียกว่าอะไรครับภาษาอังกฤษเรียก interactive คือมีพฤติกรรมสะท้อนกับอัลกุรอานการอ่านกุรอานอายะบางอายะที่เหมือนอัลลอฮ์กำลังจะสั่งใช้คือพี่น้องจะรู้ในการศึกษากุรอานนี่เรากำลังบอกกับเรามีพฤติกรรมอย่างนั้นอยู่การตอบกลับด้วยกับบางทีอาจจะเป็นคำพูดที่เราพึมพำกับการอ่านกุรอานในอายะนี้มันก็เป็นส่วนที่ทำให้เราได้ใคร่ควรมากขึ้นได้รสชาติมากขึ้นไหมอาจารย์ครับ
เป็นการสนทนาโดยตรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกแบบนี้จะทำแบบนี้ไหมก็ตอบรับกับอันนี้ก็เป็นสุนนะหนึ่งท่านนบีที่เราเคยนำเสนอบ้างมาแล้วเหมือนกันนะฮะว่าคือการตอบทั้งในขณะละหมาดเองอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงเรื่องของสวรรค์เราก็ขอโอ้อัลลอฮ์ฉันขอสวรรค์เถอะใช่ไหมฮะพูดถึงเรื่องนรกอัลลอฮ์ได้โปรดปกป้องฉันได้พ้นจากไฟนรกด้วยเถิดพูดถึงเรื่องอะไรที่เป็นความดีหรือว่าสั่งใช้ทำสิ่งใดนะฮะซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอาลาจงสดุดีต่อนามของพระเจ้าของเจ้าที่ทรงสูงส่งสุนนะก็ให้กล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาลานี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการปฏิบัติที่ภาษาอังกฤษเลยนะฮะ interactive นะก็คือการตอบโต้ในคือการตอบรับการสนทนาโดยตรงซึ่งนี่เป็นเคล็ดลับในการละหมาดและในซูเราะห์ฟาติฮะนะฮะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าแบ่งในซูเราะห์ฟาติฮะเนี่ยระหว่างข้าระหว่างอัลเลาะห์กับบ่าวของพระองค์และสนทนาอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนฮามิดานีอับดีนะฮะอัลเลาะห์ก็จะบอกว่าบ่าวของฉันเนี่ยได้สรรเสริญฉันแล้วนะฮะได้ยกเกียรติฉันแล้วเหล่านี้นะฮะและแสดงว่ามันมีชีวิตชีวากุรอานหรือเนื้อหาเนี่ยนำสู่การปฏิบัติมันจะสร้างชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ซอฮาบะห์เนี่ยเวลาเขาศึกษาอัลกุรอานแนวทางนะครับศึกษาอย่างค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยเพื่อศึกษาเนี่ยอัลกุรอานคือคำพูดที่จริงก็ต้องนำสู่การปฏิบัติที่จริงที่เราใช้คำหัวข้อในวันนี้นะครับว่าพูดจริงทำจริงคือคำจริงเนี่ยอัลกอลุลฮักก็คืออัลกุรอานการกระทำที่จริงก็คือการกระทำของเราเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับอัลกุรอานดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบุคลิกของท่านก็คือเป็นคนพูดจริงทำจริงชัดเจนนะฮะคนที่ทำจริงก็คือกุรอานเป็นสัจธรรมท่านนบีก็ปฏิบัติเหมือนกับอัลกุรอานจึงถูกขนานนามว่าบุคลิกของท่านเนี่ยคืออัลกุรอานใช่ไหมฮะซอฮาบะห์เนี่ยเช่นกันซอฮาบะห์เนี่ยเวลาจะศึกษากุรอานเนี่ยศึกษาค่อยเป็นค่อยไป10 อายะคือไม่ได้เป็นที่ต้องห้ามนะเราอาจจะศึกษาเยอะก็ไม่เป็นไรได้แต่ว่านี่แนวของซอฮาบะห์กุนนาอิซาตะอัลลัมนัลกุรอานเมื่อพวกเราจะศึกษามินันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายะติมินัลกุรอานศึกษา10 อายะจากอัลกุรอานเนี่ยเราจะไม่ศึกษา10 อายะอื่นที่ลงมาหลังจากนั้นจนกว่าเราจะรู้สิ่งที่มีอยู่ในนั้นเข้าใจอย่างดีว่าเป็นอย่างไรบ้างก็มีคนถามนี่เป็นคำพูดของอับดุลลอฮ์ อิบนุมัสอูดนะฮะซอฮาบะห์ที่อ่านกุรอานเก่งแล้วก็มีความเข้าใจลึกซึ้งบอกว่าเพื่ออะไรดิชารีกินมินัลอามันเพื่อปฏิบัติใช่ไหมท่านอิบนุมัสอูดก็บอกว่าใช่เพื่อนำสู่การปฏิบัติด้วยดิชารีกินมินัลอามันแสดงว่ากุรอานเนี่ยเป็นความรู้ต้องอยู่คู่กับการปฏิบัตินี่ก็คือเป็นแนวของซอฮาบะห์ในการปฏิบัติอัลกุรอานนี่ครับครับจริงๆแล้วเรื่องที่อาจารย์พูดเรื่องสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ประโยคที่บอกความรู้ต้องคู่กับการปฏิบัตินี่มันก็เป็นสัจธรรมนะฮะว่าถ้ารู้อะไรแล้วไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเลี้ยวขวาเนี่ยมันไปงานสลามชาวไทยแต่เราไปเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันไม่นำสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะผิดไปแล้วมันก็ไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงด้วยเรื่องศาสนาเหมือนกันเนี่ยเรื่องไหนที่เรารับทราบแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรกระทำต้องกระทำเนี่ยก็ต้องปฏิบัติเหมือนกับหัวข้อนี้ว่าพูดจริงทำจริงซึ่งมันก็เป็นบุคลิกของท่านนบีแล้วก็เป็นบุคลิกของชาวสวรรค์ด้วยครับผมใช่ฮะแล้วก็มันเป็นบุคลิกที่คือเราก็ชอบคนจริงอะฮะคนจริงในส่วนที่เราพูดจริงทำจริงต้องเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะฮะอันนี้วงเล็บได้รับเกียรตินะอาจารย์คนที่พูดและทำในสิ่งที่พูดในมนุษย์เองเนี่ยจะพูดกันเลยว่าคนนี้คนจริงคนนี้และหน้าที่อัลเลาะห์เนี่ยอัลเลาะห์ก็ชมเชยเขาแต่วงเล็บต้องเป็นเรื่องที่ดีนะต้องเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็ยังถือว่าเป็นคนที่พอจะนับหน้าถือตาได้คนจริงนะฮะถ้าเป็นคนดีแล้วก็พูดดีและทำดีตามที่ตัวเองพูดด้วยมันก็จะได้รับประโยชน์อย่างมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะฮะอะลัยกุมบิสซิดกพวกท่านจงรักษาสัจจะฟะอินนัสซิดกยะฮดีอิลัลบิรวะอินนัลบิรยะฮดีอิลัลญันนะห์จงรักษาสัจจะจะนำสู่ความดีแสดงว่าคือทำไมท่านนบีบอกว่าสัจจะนำไปสู่ความดีสัจจะเนี่ยความจริงเนี่ยมันจะนำไปสู่ประตูแห่งความดีทั้งหลายเพราะโลกนี้ที่อัลเลาะห์สร้างมาในบนสัจจะและสัจจะคือเราทำตามธรรมชาติที่อัลเลาะห์สร้างมานี่แหละฮะนี่เป็นความดีสอดคล้องกับธรรมชาติมันมีหะดีษที่นบีพูดใช่ไหมอินนัสซิดกะยะฮดีอิลัลบิรนะฮะวะอินนัลบิรยะฮดีอิลัลญันนะห์นั่นแสดงว่านี่ธรรมชาติที่เราวางไว้เนี่ยว่าเราจะเอาความดีเนี่ยทำยังไงก็คือจงสัจจะรักษาสัจจะคำพูดเนี่ยดีแล้วนะฮะสมมุติว่า
เรายังไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้แต่เราพูดจริงอันนี้ดีแล้วแต่มันจะดียิ่งกว่านั้นก็คือสัจจะทั้งการกระทำด้วยที่เราบอกสักครู่ว่าคนจริงก็คือปฏิบัติอย่างจริงและเป็นลักษณะที่ของกลุ่มคนที่ประเสริฐที่สุดในยุคของประชาชาติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้เนี่ยอัลเลาะห์ขนานนามบรรดาชาวมุฮาญิรินนะฮะอุลัยกะฮุมุสซอดิกูนคือคนที่สัตย์จริงคือคนที่พูดจริงทำจริงอัลเลาะห์ขนานนามบรรดากลุ่มอันซอรเนี่ยอุลัยกะฮุมุลมุฟลิฮูนมุฟลิฮูนนี่คือประสบความสำเร็จดีแล้วนะฮะอุลามะเขาบอกว่าซอดิกูนเนี่ยขั้นกว่าดีกว่าพอเราบอกว่ากูนูมอัสซอดิกีนพวกท่านเนี่ยจงอยู่กับซอดิกีนเนี่ยเป็นอายะที่ท่านอบูบักร อัสซิดดีกนะฮะใช้ในการช่วงที่ท่านนบีเสียชีวิตเนี่ยหมายถึงว่าช่วงที่จะเอาใครเป็นผู้นำดีฉายาของท่านอบูบักรฉายาของท่านอบูบักรด้วยแต่ท่านไม่ได้ชี้ตัวเองนะฮะแต่ท่านบอกว่านี่อัลลอฮ์สรรเสริญพวกท่านสรรเสริญพวกเราแต่สรรเสริญพวกเราเนี่ยว่าอัสซอดิกีนและอายะอัลลอฮ์ก็บอกว่าให้อยู่กับซอดิกีนใช่ฮะพวกท่านนี่คืออันซอรเนี่ยเป็นมุฟลิฮูนแต่เราสั่งพวกท่านจงอยู่กับซอดิกีนก็คือเป็นผู้ช่วยเหลืออัสซอดิกีนนั่นแสดงว่าอัสซิดกูนี่ก็คือเป็นลักษณะที่สำคัญมากแล้วก็เราเรียนตอนฟัรดุอินนะฮะว่าลักษณะหนึ่งของท่านนบีเนี่ยอันแรกอัสซิดกูรอซูลนั้นมีสัจจะอันนี้อันดับแรกเลยนะฮะอัลอามานะตุรอซูลนั้นเป็นที่ไว้วางใจได้นี่ก็เป็นถูกต้องนะฮะที่ฟัรดุอิน4ประการเนี่ยแต่อาจจะมีมากกว่านั้นแต่ว่า1เนี่ยก็คืออัสซิดกูเนี่ยสำคัญที่สุดดังนั้นเราบอกว่าคำพูดเป็นสิ่งที่ดีและรักษาคำพูดที่ถูกต้องนะฮะและการกระทำเช่นกันเราจะเห็นว่าธรรมชาติที่อัลเลาะห์สร้างมานะฮะเป็นความจริงทั้งหมดใครทำเนี่ยไม่มีผิดไม่เสียหายสุนนะตุลลอฮ์คือจะเป็นแบบนั้นวะลันตะจิดะลิสุนนะติลลาฮิตับดีละท่านจะไม่พบสุนนะตุลลอฮ์แนวทางธรรมชาติในการบริหารของอัลเลาะห์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างใดแต่อย่างใดหมายถึงยังไงอย่างนั้นที่เราบอกเนี่ยถ้าใครต้มน้ำเนี่ยก็จะเดือดน้ำแข็งก็จะจุดเยือกแข็งเนี่ยเหมือนกันใครสมมติเป็นนักธุรกิจทำแบบไหนเนี่ยก็ได้แบบนั้นคนที่จะต้องการได้รับการยอมรับของคนหรือว่าตำแหน่งชื่อเสียงในสังคมเนี่ยถ้าทำตามแนวทางที่อัลเลาะห์กำหนดเอาไว้เนี่ยมันก็จะได้มุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมคนศรัทธาไม่ศรัทธาคนดีคนชั่วถ้าทำตามนี้นะฮะได้หมดเพราะอะไรฮะเพราะโลกนี้ถูกสร้างมาบนความจริงเราไม่ได้โกหกไม่ได้ว่าให้เฉพาะเอาคุณเป็นคนดีคุณทำแบบนี้คุณได้ใช่ครับคนดีนี่อาจจะได้เป็นพิเศษแต่ว่าธรรมชาติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ตามเนื้อผ้าจะไม่พบว่าสิ่งที่อัลเลาะห์กำหนดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยนี่คือความจำเป็นสรรพสิ่งอัลเลาะห์สร้างมามันไม่ฝืนความจริงแต่มีมนุษย์เนี่ยแหละฮะที่จะฝืนความจริงบริบทของความจริงที่อาจารย์นีบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงสร้างมาด้วยความจริงโลกใบนี้ทำอะไรตามที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้เนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่พระองค์ทรงกำหนดกฎเกณฑ์ไว้เหมือนกันใช่ฮะนี่ชัดเจนเลยมันก็เลยไปนึกต่อว่าอย่างกรณีที่เราหิวข้าวเนี่ยถ้ากินทุกคนก็จะต้องอิ่มใช่แต่ไปต่ออีกว่ามีบางคนกินแล้วไม่อิ่มอัลลอฮ์กำลังจะแสดงศักยภาพของพระองค์ว่าพระองค์สามารถทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ธรรมชาติที่พระองค์ทรงกำหนดได้เช่นเดียวกันคือพระองค์ทรงอันลิมิตในเรื่องของการบริหารจัดการครับแต่คือในโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องปกตินะครับยกเว้นอย่างเช่นเราบอกว่าไฟเนี่ยร้อนใช่ไหมครับบางกรณีเนี่ยที่จะแสดงอิบราฮิมกูนียานารุกูนีบัรดันวะสลามันอะลัยอิบราฮิมโอ้ไฟจงเย็นและเป็นความปลอดภัยกับอิบราฮิมก็เป็นการแสดงพลังอำนาจพลังอำนาจเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาเรียกเป็นอายะหรือเป็นมอญิซัตซึ่งเดี๋ยวผมจะไปบรรยายที่มัสยิดอะไรนะฮะอาติกนะฮะก็เรื่องนี้เรื่องมอญิซัตไปอ่านดูเดี๋ยวจะไปครับก็อินชาอัลลอฮ์ครับแล้วก็กลับมารายการต่อก็อินชาอัลลอฮ์ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะฮะเป็นพอไปอ่านดูแล้วเนี่ยมอญิซัตนี่คืออัลลอฮ์แสดงเนี่ยไม่ใช่ตัวมอญิซัตนั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายแต่เพื่อเป้าหมายในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ดังนั้นเนี่ยธรรมชาติปกติเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นในไฟปกติร้อนแต่มีบางกรณีที่เย็นใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างเช่นอะไรนะฮะอย่างอูดน้ำแยกออกอะไรเงี้ยสมัยนบีมูซาสมัยต่างๆนะครับเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีอยู่และบางครั้งเนี่ยก็จะฝืนธรรมชาติก็มีเหมือนกันแสดงไม่ได้ฝืนธรรมชาติคือเขาเรียกว่ามุอญิซาตสิ่งที่มันเหนือความสามารถของคนทั่วไปหรือว่าเหนือความสามารถของปุถุชนธรรมดาที่จะทำแบบนั้นได้เหนือความคาดการณ์ของมนุษย์ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องปกติแต่มันเป็นไปได้ยังไงครับดังนั้นนี่คือในส่วนของที่เราพูดถึงเรื่องของความจริงใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายเนี่ยนบีละรอซูลก็เชิญชวนสู่ความจริงไม่ได้เชิญชวนให้ลุ่มหลงอยู่กับในส่วนที่เป็นอะไรนะฮะสิ่งที่มันแปลกเท่านั้นแต่สิ่งที่แปลกเนี่ยเชิญชวนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวยังมีอีกข้อหนึ่งอินชาอัลลอฮ์จะพูดถึงในช่วงที่2ในช่วงที่2การห้าม
ตามหลักการศาสนาเนี่ยไม่ให้คำพูดและการกระทำเนี่ยมันขัดแย้งระหว่างกันครับครับผมตอนนี้สถานีดาวานะเดี๋ยวช่วงที่2นี้จะเปิดสายกับพี่น้องนะครับสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่ครับครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายรายการสถานีดาวานะฮะเบอร์โทรศัพท์ที่พี่น้องสามารถโทรศัพท์มาพูดคุยกับเราได้นะครับเรื่องของการเชิญชวนเผยแผ่ผู้คนสู่ความเข้าใจของอิสลามนะครับหมายเลขโทรศัพท์027354935นะครับนั่งอยู่กับอาจารย์นอีมครับอาจารย์ทิ้งท้ายไว้ในช่วงแรกว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อว่ามันมีหลักฐานจากอัลกุรอานด้วยเรื่องของการห้ามพูดแล้วไม่ทำอาจารย์ครับผมที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะฮะเรียกบรรดาผู้ศรัทธายาอายุฮัลลดีนะอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่เป็นเกียรตินะฮะที่อัลเลาะห์เป็นบอกว่าผู้ศรัทธาทั้งหลายศรัทธาต่อใครครับอัลเลาะห์ศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์ลิมาตะกูลูนามาลาตะฟะลูนทำไมพวกท่านจึงพูดในสิ่งที่พวกท่านไม่กระทำกะบุรอมักตันอินดัลลอฮ์ซึ่งเป็นบาปใหญ่นะที่อัลเลาะห์อันตะกูลูมาลาตะฟะลูนการที่พวกท่านพูดในสิ่งที่พวกท่านไม่ได้กระทำแสดงว่านี่เป็นการห้ามที่รุนแรงมากในซูเราะห์อัสซอฟนะฮะเป็นจุดสำคัญที่เราต้องเอาใจใส่ว่าสิ่งที่ไหนที่เราพูดแล้วเนี่ยพยายามที่จะทำให้ได้มากที่สุดและเป็นความปรารถนาเป็นความหวังเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้นะครับอีกอายะหนึ่งอัตมุรุนันนาสบินบิริพวกท่านชอบหรือพวกท่านจะสั่งใช้ผู้คนบินบิริทำความดีวะตันเซานะอัลฟุสกุมและลืมตัวพวกท่านเองกันนั้นหรือวะอันตุมตัตลูนันกีตาบะอัฟลาตะกิลุนทั้งที่พวกท่านเนี่ยอ่านคัมภีร์อันกีตาบอัฟลาตะกิลุนพวกท่านไม่ใช้สติปัญญาคิดดอกหรือแสดงว่านี่อายะ2อายะนี้นะฮะที่อุลามะยกเป็นประจำว่าคำพูดจำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกับการกระทำหรือที่เราเรียกว่าพูดจริงทำจริงนั่นเองและมันเป็นการสร้างราศีหรือว่าความน่าเชื่อถือถ้าคนปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการปฏิบัติเป็นการด่าวะที่ชัดเจนมากกว่าคำพูดคำพูดก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะฮะแต่การปฏิบัติมันจะเน้นคำพูดให้ชัดคำพูดนี่ก็จำเป็นเพราะบางทีปฏิบัติอย่างเดียวเนี่ยไม่พอหรือมันไม่ทันถ้าสังเกตเห็นนะฮะถ้าเราปฏิบัติเนี่ยจะช้ากว่าสิ่งที่พูดแต่พูดแล้วก็ต้องพยายามให้มันสอดคล้องกับการปฏิบัติการปฏิบัติเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะฮะลงลายเส้นที่มันชัดขึ้นนะฮะถ้าการพูดเหมือนกับเป็นการร่างนี่ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะเหมือนกับเป็นการร่างก็พอที่จะเห็นโครงโดยรวมแต่ถ้ามาเน้นช่วงการปฏิบัติเนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อนี่คือภาพอะไรเรากำลังวาดภาพอิสลามให้แก่มุสลิมด้วยกันเห็นหรือพี่น้องต่างศาสนาได้เห็นอย่างถูกต้องเรานำเสนอข้อมูลที่ดีงามจากอัลกุรอานและเราสมควรที่จะนำสู่การปฏิบัติให้เขาเห็นเนี่ยมันจะได้เห็นภาพความสวยงามในเกิดขึ้นจริงและนี่เป็นแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ส่งท่านนบีมานะฮะกิตาบุนอันซัลนาฮูอิลัยกะมุบาอะไรนะกิตาบุลอันซัลนาฮูอิลัยกะลิตุคริจันนัสมินัซซุลุมาติอิลันนูรเราประทานคัมภีร์ลงมาเล่มหนึ่งอย่างเจ้าเพื่อให้เจ้าตุคริจันนัสนำผู้คนออกจากความมืดสู่ความสว่างนำเสนอว่าอายะนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าอัลลอฮ์ให้ตัวท่านนบีเป็นภารกิจในการนำผู้คนออกจากความมืดสู่ความสว่างไม่ได้คือกุรอานเนี่ยคือกุรอานมีความสมบูรณ์แต่ผู้ที่จะนำเอาผู้คนออกจากความมืดสู่ความสว่างนี่คือคนที่ปฏิบัติตามเนื้อหาในอัลกุรอานเองนะครับครับมีสายสดนะครับเชิญครับครับสลามอะลัยกุมครับสลามอะลัยกุมอาจารย์ครับที่เห็นนะครับเชิญครับเชิญเลยครับครับผมนะครับเรื่องอาจารย์ทั้งหลายอาจารย์ที่นักครับเชิญครับที่นักวิชาการทั้งหลายวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องช่องของวัชนั้นนะฮะขอให้อาจารย์นะฮะให้นิ่งๆอย่าไปตอบโต้เพราะว่าประชาชนเนี่ยบ่าวของพวกเรารู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนที่มีอีหม่านแค่ไหนนะฮะขอให้อย่าตอบโต้กันนะครับเพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยตัวนักวิชาการแล้วนะเขาโจมตีทางวัชนั้นอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นขอให้วัชนั้นนิ่งแล้วก็อีหม่านต่อเราให้เยอะๆแล้วเขาจะแพ้ภัยตัวเองครับครับผมจากที่ไหนครับเนี่ยครับผมจากกรุงเทพนี่แหละครับเพราะว่าผมฟังดูที่เขาโจมตีไม่ว่าทั้ง2ช่องเนี่ยรวมกันโจมตีอาจารย์ทางวัชนั้นอย่างเดียวที่ผมขอให้วัชนั้นจะมีอีหม่านให้เยอะๆนิ่งประชาชนเนี่ยจะรู้เองว่าอาจารย์คนไหนที่มีอีหม่านอาจารย์คนไหนที่อีหม่านอ่อนปากเขาบอกว่าเขามีอีหม่านแต่การกระทำของเขานั้นมันขัดกับที่คำพูดของเขาที่เขามาสั่งสอนให้กับมุสลิมเราได้รู้จักทำศาสนานะฮะแต่เขาก็ทำซะเองนะฮะก็ขอให้วัชนั้นเนี่ยจิตใจที่มีความเข้มแข็งแล้วก็หาเราคุ้มครองให้วัชนั้นได้อยู่ตลอดไปนานๆครับก่อนเราคุ้มครองครับช่วยขอดุอาให้เราด้วยนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอรับคุ้มครองอาจารย์ทุกคนนะครับครับอามีนครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับครับอาจารย์นঈมครับครับนี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะฮะมันเป็นผลสืบเนื่องคือผมอยากจะมองเป็นภาพรวมนะฮะว่าคือฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นในมุมต่างๆจำนวนมากนะฮะตั้งแต่ท่านนบีเนี่ยเสียชีวิตและท่านนบีก็ได้บอกแล้วเมื่อมีอะไรมาประสบกับพวกท่านเนี่ยอิซาอุซีบะอะฮัดุกุมบิมุซีบะเมื่อพวกท่านคนใดประสบกับมุซีบะหรือบททดสอบใดเนี่ยฟันยัซกุรมุซีบะตะฮูบีจงรำลึกถึงมุซีบะหรือว่าบททดสอบที่เกี่ยวกับฉันก็คือฉันได้เสียชีวิตไปแล้วฟาอินนะฮะอาอัซอมุนมาซออิบเพราะแท้จริงมันเป็นมุซีบะที่ใหญ่ที่สุดกล่าวคือการหลังจากท่านนบีเสียชีวิตเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เนี่ยคือเริ่มกลุ่มฟิตนะห์ที่มันเกิดขึ้นมากอันนี้โดยเฉพาะในหมู่มุสลิมนะครับนบีเสียชีวิตใครต่อครับท่านอบูบักรซิดดีกอันนี้เป็นพิเศษเนี่ยอัสซิดดีกที่เราบอกว่าอยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีเนี่ยเป็นยุคที่อันตรายที่สุดยุคของท่านอบูบักรแต่เนื่องจากมีบุคคลที่อีหม่านท่านนบีบอกว่าเข้มแข็งที่สุดของประชาชาติเอาอีหม่านประชาชาติมารวมกันกับอีหม่านของท่านอบูบักรนะฮะอีหม่านท่านอบูบักรเนี่ยหนักกว่ายุค2ปีของท่านอบูบักรนะฮะดูเหมือนจะไม่มีอะไรไม่เหมือนกับยุคท่านอุมัร12 ปีดูเหมือนจะไม่ทำอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นยุคที่อันตรายที่สุดเหมือนเป็น2ปีเพื่อให้12ปีดำเนินการต่อ12 ปีแล้วอาจจะหลังจากนั้นด้วยคือท่านอบูบักรนี่เขาเรียกว่ายุคเปลี่ยนถ่ายจากเคยมีนบีกับยุคที่ไม่มีนบีมันต้องเป็นยุคที่ต้องรักษาเสถียรภาพโอ้โหสุดๆนะฮะแล้วก็อัลเลาะห์กำหนดให้ท่านอบูบักรอัลเลาะห์กำหนดให้อบูบักรแล้วนี่เราเป็นบุคคลที่เรารักมากถ้าใครที่มาต่อต้านท่านอบูบักรเราไม่ยอมคือประคับประคองประชาชาติทั้งประชาชาติที่จะถูกจากภายในศึกภายในศึกภายนอกอะไรก็รออยู่ท่านนบีเสียชีวิตเมื่อไหร่เนี่ยจะเข้าอัลลอฮฺท่านอบูบักรนี่คือปราบหมดเลยนะฮะกบฏเนี่ยแล้วเข้มแข็ง2 ปีนี่คือมีแต่สงครามคอยปกป้องความดีงามให้กับไม่ใช่เฉพาะมุสลิมให้กับมนุษยชาติทั้งหลายนะครับครับสายสดอีกเบอร์นึงครับเชิญครับครับสลามอะลัยกุมครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะครับจะขอความคิดเห็นเรื่องการดะอ์วะห์ค่ะได้ครับคือการดะอ์วะห์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องพูดแต่ว่าเราใช้กริยาท่าทางเช่นการแต่งกายมารยาทในการพูดเรื่องราวที่ดีๆที่ไม่เป็นลบกับใครแล้วเราก็เปิดตัวแล้วเป็นมุสลิมะคือเขาเห็นคุมหัวแต่ว่ามารยาทของเราเนี่ยมันจะบ่งบอกว่ามุสลิมเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เขาคิดแล้วก็จะบอกเสียใจนิดนึงเรื่องที่ว่ามุสลิมด้วยกันเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณก็ยังคุยเรื่องคณะเก่าคณะใหม่ก็มาคืนไปงานของมัสยิดหนึ่งเขาก็พูดเรื่องนี้เดินมาคุยแล้วก็บอกว่าขอมาครับนะเราคุยเรื่องชีอะห์ดีกว่าไหมซึ่งมันน่ากลัวกว่าเก่าใหม่ที่คุยกับอดีตตรงนี้เนี่ยแต่เราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครพูดเขาก็คือบางครั้งต้องเตือนโดยที่ว่าใช้เรื่องราวที่จะเป็นที่เรากำลังต่อต้านก็อยู่เนี่ยเข้ามาให้สู่บรรยากาศเดียวกันดีกว่าแล้วก็ขอร้องสถานีอื่นก็เช่นเดียวกันว่าบางครั้งเนี่ยการคุยสอนศาสนาไปมาเนี่ยแล้วคุณก็วกเข้ามาโจมตีนั่นซึ่งเป็นพี่น้องมุสลิมเหมือนกันเต็มร้อยอ่ะไม่ใช่แฝงมาตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยหยุดคิดนิดนึงว่าอย่ามีเก่ามีใหม่เราคือบ่าวของอัลเลาะห์ทุกคนนะคะแล้วก็ศัตรูที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่พวกเราแล้วก็อย่าลืมเรื่องการดะอ์วะห์ต้องเริ่มจากในบ้านในบ้านนี้สำคัญที่สุดเลยถึงแม้ว่ามันยากจริงให้นึกถึงท่านนบีอะค่ะว่ากว่าท่านนบีเนี่ยจะเผยแพร่ศาสนาอิสลามเนี่ยมันยากบางทีทั้งชีวิตด้วยแต่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ว่าขอให้หัวใจเนี่ยเข้มแข็งและยึดมั่นแล้วก็ตัวเองเนี่ยต้องไปเรียนรู้ให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้แกร่งแล้วก็สามารถที่จะยืนหยัดในหลักการนี้ได้ค่ะก็ขอบคุณสถานีนี้นะคะแล้วก็คุณอัลเลาะห์ที่ให้มาอยู่ในศาสนาอิสลามแล้วก็เจอพี่น้องมุสลิมด้วยกันที่มีในเรื่องราวที่ดีๆทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะจะสักละค่อยลันค่ะครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับจะสอบถามว่ามาจากที่ไหนนะคือมันมีคำหนึ่งอาจารย์เมื่อกี้จะพูดตั้งแต่ที่อาจารย์พูดช่วงแรกๆแล้วเขาบอกว่าถ้าท่านพูดเนี่ยคนจะฟังแต่ถ้าท่านทำเนี่ยคนจะเชื่อแสดงว่าพูดเนี่ยคือมันก็ได้ยินอะไรอย่างที่อาจารย์มันเป็นคำมันเป็นร่างให้เห็นแบบบางๆเฉยๆแต่ถ้าทำเมื่อไหร่มันก็จะมีความหนักแน่นจะลงลายเส้นเข้าไปอีกพี่น้องเขาบอกว่า
การปฏิบัติที่ดีมารยาทที่ดีเกิดขึ้นจากมุสลิมคนหนึ่งคนใดเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความเชื่อต่อศาสนิกมีน้ำหนักมากกว่าสื่อสารมวลชนที่กำลังใส่ร้ายหรือโจมตีอิสลามอยู่ด้วยครับบอกว่ามุสลิมเรามารยาทดีนะเราไม่แย่อย่างนั้นนะแค่พูดอย่างเดียวเนี่ยมันได้ยินไงครับแต่ถ้าเราทำมารยาทดีให้เขาเห็นจริงๆเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอกครับจะสื่อจะเป็นช่องใหญ่ช่องระดับโลกขนาดไหนแต่เนี่ยเพื่อนเราเป็นคนดีเป็นคนมีมารยาทเขาไม่เชื่อครับครับดังนั้นภารกิจหนึ่งก็คือเราแสดงภาพลักษณ์ที่ดีนะฮะแล้วก็ที่ผมฝากในงานสลามชาวไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่ามุสลิมเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการฉกฉวยความดีต่างๆที่อันเป็นสาเหตุทำให้คนเนี่ยเชื่อถืออย่างเช่นตำแหน่งทางวิชาการต่างๆถ้าทำได้อย่างเช่นตำแหน่งทางการเมืองถ้าทำได้เอาความดีเนี่ยเข้าไปคุกคามจะซิดิกใช้คำนี้นะฮะความดีไปคุกคามความชั่วให้คนเห็นถ้าเรามีตำแหน่งดีมีฐานะดีมีอะไรดีๆเนี่ยคนเขาอยากจะฟังมากเป็นพิเศษคือมันไม่ใช่หมายถึงว่าจะไปคุกคามอะไรไม่ดีคือถ้ามีความดีในสังคมเยอะๆสังคมก็จะสงบสุขใช่อันนี้คือเป้าหมายนะฮะอาจารย์สายสดครับเชิญครับครับสลามอะลัยกุมครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะผมต้องขอมาฟก่อนเลยครับเมื่อวานเรื่องเข็มกัดนะครับตายแล้วลืมปิดอ๋อครับค่ะอาจารย์ค่ะครับเชิญครับเชิญเลยครับคืออย่างนี้ค่ะเมื่อคืนเนี่ยพอดีกลับมาก่อนนิดนึงแล้วก็พอมาถึงก็มาเจอคุณธัญญะครับจัดรายการคุณหมออยู่นะคะสบายดีครับสบายดีก็ดีใจว่าดูซิคนเขาทำงานขนาดนี้แล้วยังมีคนมาโจมตีมาว่ามาอะไรก็ถือว่าเป็นการอิจฉาตาร้อนด้วยกันนะตามภาษาคนทั่วไปวันนี้เราจะชื่นชมในงานทุกอย่างตั้งแต่เริ่มเราได้ละหมาดวันศุกร์เนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไปเวลาเราไปอุมเราะห์เนี่ยเวลาแจ๊พาไปแวะตามมัสยิดต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่มัสยิดเราที่เราละหมาดที่เราละหมาดประจำวันนี้ไปแวะก็เหมือนกับไปแวะตามมัสยิดกลางทางที่ว่าอาจได้เวลาแล้วก็ละหมาดรวมย่อเนี่ยแล้วมันบรรยากาศเหมือนที่ต่างประเทศหรือเป็นต่างแต่ว่าต่างจังหวัดมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันจะเป็นคนที่ว่าข้างๆเราจะเป็นคนอื่นตลอดไม่ใช่คนเดิมเพราะว่ามันเป็นการไปพบปะกันแบบนั้นตรงนี้จะขอชื่นชมแบบสั้นๆนะคะเสียใจว่าลักษณะงานน่ะดีหมดเลยทุกอย่างแล้วเราจะดีใจกล้าอยู่เป็นหมดเลยนั่นเพียงแต่กลับก่อนนิดนึงเมื่อคืนเพราะว่าตอนละครจะเริ่มมาค่ะเพราะว่าหลานมารับพอดีตอนนี้พอมาถึงก็ดีใจมาเห็นคุณลำดะตลอดจ้าไม่อยากจะเจงแต่ละรายการแต่เริ่มตั้งแต่อาจารย์พิษอ่านคือเราอันอาลาเราก็ร้องไห้เลยเพราะว่าเราชอบฟังเวลาเป็นวันดีเป็นวันสำคัญต่างๆเนี่ยอันอาลาเนี่ยพุทธบอกวันศุกร์ที่มาก้านี่ก็จะใช้อันอาลาแล้วก็อันคอยเจียตอนนี้พอหลังจากนั้นมาก็เป็นคนที่เมื่อกี้ฟังจากคนที่1แล้วก็คนที่2เนี่ยจะชื่นชมคำพูดทุกคำแล้วก็เป็นคนไม่ดูช่องอื่นก็เลยไม่รู้ว่ามีคนมาว่าเราเยอะแยะแต่แปะไก่ช่างเขาก็ถือว่าขอให้คนที่เขาเป็นบัวเหนือน้ำอันนี้เราต้องพูดถึงบัวแล้วนะขอให้คนที่เป็นบัวเหนือน้ำเนี่ยก็เหนือน้ำนี่ก็พร้อมที่จะรับความดีแต่คนที่ยังมาคิดที่จะพูดในเรื่องว่าช่องเรานี่ก็ปล่อยให้เขาเป็นบัวใต้น้ำไปก็อาจจะอยากอยู่กับคนกับผมก็ให้เขาอยู่เราก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าก็จะชื่นชมคนที่1ที่บอกว่าผู้มุสลิมเนี่ยนะคะท่านบอกว่าอยากไปตอบโต้นี่เห็นด้วยจริงๆการที่เราไม่ตอบโต้เนี่ยถ้าเขามาเห็นงานแล้วก็จะตกใจเหมือนกับคุณฮุเซนบอกค่ะว่าเดอะมอลล์เนี่ยสงสัยจะไม่พอสำหรับเราแล้วจริงเพราะว่าการดูตอนที่พระพยอมพูดกับอาจารย์ซิดดิกถ้าหันไปดูข้างหลังคนแน่นมากเลยและเมื่อวานอาจารย์อาลีเสือสมิงกับอาจารย์นูริศคนก็เยอะมากเลยแล้วก็คือมีความรู้สึกว่าอาจารย์อาลีอาจารย์แล้วก็อาจารย์นาอีมกับดร.อานัสอีกคนเยอะก็หันไปดูแล้วก็คนเล่นทุกรอบก็แสดงว่าเก้าอี้เรายังไปลากมาจากข้างนอกก็ทำดีแล้วค่ะในภาพรวมนี่คือดีมากๆแล้วก็ไม่อยากให้ตอบโต้เพราะว่าเราดูจากการบริจาคของเราจากเช็คอยากจะได้3 ล้านกว่าได้เป็น5 ล้าน6 ล้านแล้วก็อันนี้คือความดีที่เราจะได้จากเพื่อนเราด้วยกันคือคนที่เขามีสมองแล้วนะคะเขาคงไม่เอาเรื่องไปยุ่งกับเรื่องบ้าๆว่าช่องนั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เราพูดในสิ่งที่ดีเราเนี่ยควรจะเอาสมองที่เราคิดว่าเราสมองดีใช่ไหมให้เราเอาสมองเราเนี่ย
คิดที่จะทำอะไรกับชีอะห์หรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาตั้งค่าย2 ค่ายใหญ่ๆเราต้องเอาอย่างนั้นอันนี้มานั่งบ้ากันเองกัดกันเองก็คิดว่าขอให้เขาเป็นวัวใต้น้ำต่อไปค่ะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ไว้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็มีโอกาสได้เจอกับ กะนครนะฮะ ครับก็เป็นแฟนรายการกับอิสลามในไทยแลนด์เลย ครับ อยู่นครแต่วิทยุมันไปไม่ถึงครับก็ให้เพื่อนที่อยู่กรุงเทพโทรศัพท์จ่อกับวิทยุครับแล้วตัวเองก็เปิดโทรศัพท์จะได้ฟัง มาชาอัลลอฮ์ ก็ศึกษาศาสนามาตลอดก็ขอบคุณกะกับพ่อแนะนำทุกอันเลยนะฮะ ครับ แล้วก็ช่วยขอดุอาให้พวกเราด้วยแล้วก็พวกท่านด้วยนะครับได้ปฏิบัติสิ่งต่างๆ ผมเอาเก็บตกส่วนเล็กน้อยจากอาจารย์อาลีสือสมิงนะฮะแล้วก็บริบทที่พี่น้องได้นำเสนอมาในสายต่างๆเนี่ยอาจารย์อาลีพูดถึงประโยคหนึ่งผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่เราน่าจะตระหนักกันมากขึ้นหมายถึงพวกเราเองด้วยว่า แต่ละคนเนี่ยรับผิดชอบนี่ผมมาฟังท้ายๆเลยนะฮะแต่ละคนเนี่ยรับผิดชอบในส่วนการกระทำของตนเองตรงนี้เป็นสโลแกนที่สำคัญมากและมีอัลลอฮ์เป็นผู้คอยติดตามการกระทำของเราอยู่และอาจารย์อาลีเสือสมิงเนี่ยเน้นที่ประเด็นไหนฮะเน้นที่กลับมาดูตัวเราเองที่เราต้องการที่จะสร้างความสมานฉันท์และก็สามัคคีเนี่ยเราเองในกลุ่มคนเดียวกันหรือมุสลิมด้วยกันเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนแรกๆที่พยายามที่จะให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็เพื่อนร่วมชาติในประเทศไทยนะฮะอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเอาใจใส่เป็นพิเศษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอาใจใส่เรื่องนี้เนี่ยที่ผมนำเสนอในวันศุกร์ด้วยนะฮะว่าท่านนบีเป็นบุคคลที่เดินทางจากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์เรื่องแรกๆที่ท่านนบีทำก็คือสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างมุสลิมด้วยกันชาวอันซอรกับชาวมุฮาญิรินระหว่างพี่น้องกันที่เคยมีข้อบาดหมางอัลส์กับคอซรอจก็คือเคลียร์ปัญหากันนะฮะระหว่างมุสลิมที่จะไปอพยพไปอยู่กับคนพื้นเมืองที่เดิมที่มีอยู่นะฮะจะเป็นชาวอันซอรทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมทั้งชาวยิวเองเนี่ยท่านนบีก็จับมาแล้วก็ทำสัญญาเรียกมาพูดคุยทำสัญญาร่วมกันแสดงว่านี่คือภารกิจแรกๆที่ท่านนบีทำด้านสร้างความสมานสามัคคีแล้วโอกาสนี่ในมุสลิมมะดีนะห์เองนะฮะยัสริบเนี่ยมะดีนะห์ของรอซูลกับกลุ่มอื่นที่เป็นชาวมักกะฮ์เดิมหรือว่าอาซาบกลุ่มต่างๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีอะไรไม่เข้าใจกันหน่อยมีสงครามอะไรกันช่วงแรกๆแต่จังหวะในปีที่6เนี่ยที่มีทำสนธิสัญญาท่านนบีหาโอกาสมีจังหวะช่วงไหนทำความดีร่วมกับศัตรูได้อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับคือคนเนี่ยบอกทำความดีกับคนทั่วไปแม้กับคนต่างศาสนิกนี่ก็เป็นสิ่งที่พิเศษแล้วแต่นี่ทำความดีร่วมกับศัตรูผมว่าครั้งน้อยมากในประวัติศาสตร์นะฮะที่จะมีแบบนี้ทำความดีอะไรให้ร่วมกับศัตรูเนี่ยสงบศึกคือปกติแล้วเนี่ยศัตรูเนี่ยคือสู้รบแต่นบีเห็นช่องทางประมาณช่องเล็กมากอาจจะไม่ถึง 10% จาก100นะฮะนบีพยายามที่จะเอาซอฮาบะห์เอาท่านเองแล้วก็ซอฮาบะห์เนี่ยเข้าไปในช่องเล็กนี้เพื่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่องกว้างใหญ่มุสลิมน่าจะเป็นกลุ่มบุคคลที่ชอบมากที่สุดนะครับมันก็ท่านนบีบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ฮะบอกกับบรรดาชาวกุเรชคอลลูไบนีวะไบนะไซรินนัสคือปล่อยฉันกับมนุษย์คนอื่นเข้าไปเถอะบอกกับชาวกุเรชนะฮะชาวกุเรชในช่วงสนธิสัญญาโฮเดบียะห์เหมือนกันชาวกุเรชจะเอาอะไรกับท่านนบีคือจะขัดขวางไม่ให้ท่านนบีด่าว่าเชิญชวนผู้คนสู่อัลเลาะห์นบีบอกว่าปล่อยฉันเถอะถ้าสมมุติว่าฉันเนี่ยโกหกไม่ผู้คนเนี่ยมาจัดการเนี่ยจากข้างนอกเมืองนอกนะฮะแล้วเราไม่ช่วยเหลือฉันเนี่ยพวกท่านก็สมประสงค์ไม่ต้องเสียกำลังคือไม่ต้องมาทำอะไรฉันหรอกถ้าฉันไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่สัตว์จริงๆอะนะคนอื่นจะจัดการฉันแทนพวกท่านใช่แล้วพวกท่านก็สบายใจหรือว่าปลดทุกข์จากฉันไปแต่ถ้าสมมุตินบีบอกนะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าฉันได้รับชัยชนะมาจากอัลลอฮ์พวกท่านเองเนี่ยก็เป็นเครือญาติฉันนี่แหละพวกท่านก็จะได้รับผลพลอยได้ไปด้วยไม่ได้จะแก้แค้นอะไรเลยไม่ได้จะแก้แค้นแสดงว่านี่คือมุมฉลาดมากท่านนบีให้สอนให้ญาติของท่านกุเรชนะฮะได้มองมุมพวกท่านเกลียดฉันใช่ไหมได้ก็ปล่อยฉันไปสิปล่อยฉันเนี่ยถ้าคนอื่นมาจัดการเนี่ยเมืองนอกสมัยก่อนนะฮะมาจัดการท่านนบีและซอฮาบะห์เนี่ยพวกท่านก็สบายใจแล้วอยู่ตามปกติได้แล้วถ้าเราให้ฉันจะได้รับชัยชนะเหนือคนอื่นๆเนี่ยพวกท่านเองก็เป็นเครือญาติฉันเดิมๆพวกท่านก็ได้รับผลพลอยได้ไปด้วย
แล้วจะมีอะไรไม่ดี แต่ถ้าพวกท่านมาขัดขวางมาอะไรเนี่ยพวกท่านเองก็เจ็บตัวเราเองก็ต้องมันไม่สามารถทำงานในส่วนอื่นได้ ผมก็จะใช้วิธีหรือว่าแนวทางลักษณะท่านแบบนี้นะฮะก็ในส่วนที่เราสามารถทำความดีในส่วนไหนได้เนี่ยเราก็ทำและอย่าพยายามที่จะมีเขาเรียกอะไรนะฮะเผชิญหน้าอะไรแบบนี้ก็พยายามที่ลดความบาดหมางหรือข้อขัดแย้งได้ให้มากที่สุดนะครับพี่น้องสายนี่เป็นสายแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน้องบอกว่าให้ตระหนักคืออย่าไปโต้เถียงหรืออย่าไปบางทีก็อาจจะต้องมีเหมือนกันในการใช้คำว่ามูจาดาละเนี่ยผมไม่ทราบใช้คำว่าโต้เถียงได้หรือเปล่านะฮะแต่โต้เถียงถ้าจะมีนะฮะจำเป็นต้องมีอะไรที่มันเสริมขึ้นมาการตระหนักว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ตัดสินที่เรานำเสนอในรายการสถานีดาวานี่ที่เราบอกวะจาดิลฮุมบิลลาตีฮิอัฮซันจงโต้เถียงด้วยสิ่งที่ดีกว่าการใช้ดาวาด้วยกับฮิกมะห์นะฮะไม่ต้องบอกว่าฮิกมะห์ฮัสนะการใช้วิทยาปัญญาที่ดีเพราะฮิกมะห์นี่คือดีทั้งหมดอยู่แล้วและตักเตือนด้วยกับเมาอิซะฮ์ฮัสนะตักเตือนที่ดีตักเตือนมีไม่ดีด้วยส่วนตักเตือนจำเป็นนะตักเตือนก็จำเป็นฮะตักเตือนต้องดีนะครับสามคือโต้เถียงไม่ใช่ดีธรรมดาโต้เถียงด้วยสิ่งที่ดีกว่าเพราะโต้เถียงคำว่าโต้เถียงเนี่ยมันเป็นคำเชิงลบแหละแต่ถ้าจำเป็นจะต้องโต้เถียงก็ต้องโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีและก็กว่าด้วยหรือจะดีที่สุดแสดงว่าฮิกมะห์ทุกอย่างดีการตักเตือนมีดีไม่ดีจงเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็สุดท้ายก็คือโต้เถียงเนี่ยถ้าจะมีโต้เถียงด้วยสิ่งที่ดีอย่างเดียวไม่พอเท่ากันไม่ได้ไม่พอเพราะเนื่องจากกรณีการโต้เถียงหรือว่าเห็นต่างกันนะฮะมันจะมีเขาเรียกอะไรนะฮะมันมีกำแพงอยู่แล้วความพร้อมในการที่จะรับฟังและมากกว่านั้นคือวะจาดิลฮุมบิลลาติฮิอัฮซันให้ตระหนักต่อไปนะฮะว่าอินนะร็อบบะกะฮุวะอะละมุบิมันฎอลละอันซะบีลิอัลลอฮ์รู้ว่าใครหลงทางวะฮุวะอะละมุบิลมุฮตะดินและรู้ว่าใครอยู่บนทางนำมันก็สบายใจนะครับกุลิลลาฮุมมะฟาติรัสสมาวาติวัลอัรฎอาลิมัลฆอยบิวัชฮาดะฮ์อันตะตะฮกุมุบัยนะอิบาดิกะฟีมากานูฟียัคตะลิฟูนในกุรอานอัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีกล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของชั้นฟ้าทั้งหลายแผ่นดินใช่ไหมฮะแล้วก็อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ตะฮกุมุบัยนะอิบาดิกะฟีมากานูฟียัคตะลิฟูนตัดสินระหว่างปวงบ่าวในสิ่งที่พวกเขาขัดแย้งกันนั้นถ้าเราตระหนักในส่วนนี้ผมว่าบางทีอะกีดะห์เรื่องนี้เราไม่ค่อยเอาใจใส่เท่าไหร่เราก็เถียงกันแหละฮะแต่ว่ามันบางทีมันไม่ทันคิดเราเองก็เป็นบางทีแต่ว่าก็ตักเตือนที่เราบอกอะฮะเนี่ยที่เราเห็นสัจธรรมที่เป็นคำพูดที่ดีก็ควรที่จะนำสู่การปฏิบัติที่ดีการตระหนักในขณะที่มีประเด็นในการขัดแย้งไม่จำเป็นต้องทะเลาะเสมอไปแต่ขัดแย้งทุกครั้งเนี่ยจำเป็นต้องมีการตระหนักว่าอัลลอฮ์เป็นผู้รู้ว่าใครถูกใครผิดมีกรอบที่ชัดเจนนะครับครับผมก็รายการสถานีว่าวันนี้นะฮะเรื่องของการนำไปสู่การขัดเกลาตัวเองนะครับทั้งตัวพิธีกรเองอาจารย์แล้วก็พี่น้องที่กำลังรับชมรายการนะฮะเรื่องของการพูดและทำมีในหลักฐานอัลกุรอานนะครับจงพูดและปฏิบัติแล้วก็มีหลักฐานห้ามด้วยว่าอย่าพูดในสิ่งที่ไม่ปฏิบัติไม่ใช่หมายถึงไม่ให้พูดนะฮะให้ทำครับใช่ฮะอันนี้เนี่ยเป็นส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงนิดนึงนะครับที่อิหม่ามกุรตุบีเนี่ยได้รายงานในส่วนนี้นะครับว่าอัลฮัสซันเนี่ยได้กล่าวกับอิบนุอับดิลลาห์มุตรอฟนะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดได้กล่าวว่าอิซอัศฮาบะกะท่านเนี่ยจงเตือนเพื่อนสหายของท่านหน่อยเขาก็เลยกล่าวไปบอกว่าอินเนียคอฟูอันอากูละมาละอัฟอัลฉันเกรงว่าฉันจะไปพูดสิ่งที่ฉันไม่ได้กระทำท่านฮัสซันเนี่ยก็ได้บอกยะรฮะมุกัลลอฮ์ขออัลเลาะห์เมตตาท่านเถอะวะยูนายะฟะอลุมายะกูลแล้วใครล่ะที่จะพูดทำทุกอย่างตามสิ่งที่พูดท่านก็เลยถามกลับไปบอกว่าใครล่ะจะทำทุกอย่างตามสิ่งที่พูดก็คือมันเป็นไปได้ยากยกเว้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้พูดนะและท่านก็ได้บอกต่อไปว่าชัยฏอนเนี่ยต้องการที่จะมีชัยชนะเหนือในเรื่องนี้โดยที่จะไม่มีใครเนี่ยสั่งใช้คนอื่นให้ทำความดีและห้ามคนอื่นไม่ทำความชั่วเพราะเนื่องจากยังเห็นว่าตัวเองเนี่ยยังบกพร่องในส่วนนี้อยู่ควรที่จะพูดแล้วก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้เราสามารถทำสิ่งที่เราพูดได้ไม่ใช่เราหยุดการพูดโดยอ้างเหตุผลนะฮะโดยอ้างเหตุผลว่าเรายังทำไม่ได้ซึ่งจะเสียหายมากกว่าอันแรกน่าจะถูกกว่าก็คือเรายังคงพูดในสิ่งที่เป็นความดีสัจธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจและขอดุอาหรือพยายามทำความดีนั้นๆด้วยไม่ใช่เลิกทำเพราะว่าฉันยังทำไม่ได้ยังสูบบุหรี่อยู่ไม่เตือนคนอื่นก็เลยไม่พูดมันก็เลยกลายเป็น2ข้อธงท่านก็จะอยู่ในการสูบบุหรี่ต่อไปแล้วก็ผิดในเรื่องของการไม่นะซีฮะห์ปล่อยคนอื่นให้สูบบุหรี่ไปด้วยนะครับครับฝากเอาไว้นะฮะขัดเกลาตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะครับให้ได้รับการ
พอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้อย่าลืมนะ บ่ายโมงครึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์เชิญพี่น้องมาร่วมรายการภารกิจผู้ศรัทธานะฮะรับบริจาคประจำเดือน ครับพี่น้องถ้าไว้ใจไว้ Channel นะฮะแล้วก็อยากให้เราอยู่ต่อไปแล้วก็ผลิตผลงานที่น่าสนใจขัดเกลาสังคมไปพร้อมๆกันกับเราติดตามได้ในช่วงบ่ายโมงครึ่งของวันนี้จนกระทั่งถึงประมาณ5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะอินชาอัลลอฮ์ครับกับรายการภารกิจผู้ศรัทธาครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนอยู่กับไว้ Channel ทั้งวันนี้นะครับจากกันด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์عارضون